กวางโจวเมืองที่เราจะได้พบดอกไม้ในทุกย่างก้าวในเมืองอันแสนกว้างใหญ่นครแห่งการค้าที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปีต้าเจียฮาวสวัสดีทุกคนกับการไปหาที่เดินของพวกเราครั้งนี้เรามาอยู่ที่กวางโจวประเทศจีนคลิปนี้จะพาไปเที่ยวทั้งย่านเมืองเก่าและเมืองใหม่ทั้งกลางวันและกลางคืนพร้อมกับไปดูสถานที่จัดงานนานาชาติระดับโลกอย่าง Canton Fair Complex โดยเราจะใช้บริการกับสายการบินไชน่าเซาเทิร์นใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งมุ่งตรงจากกรุงเทพสู่เมืองกวางโจวซึ่งเมื่อก่อนการจะมาที่ประเทศจีนคือต้องทำวีซ่านะแต่ตอนนี้คือเขาฟรีวีซ่าให้กับคนไทยแล้วทำให้การเข้าประเทศคือง่ายมากแล้วเที่ยวได้สะดวกกว่าเดิมจริงๆแนะนำเลยว่าให้โหลดพวกแอปที่ใช้ในจีนเตรียมไว้เลยอย่าง Alipayแอปที่รับจบทุกอย่างแนะนำให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนมาเลยตั้งแต่จ่ายตังค์สแกนเมนูอาหารพร้อมแปลให้ด้วยหรือจะใช้บริการเรียกรถรับส่งอย่างตี้ตี้แอปนี้ก็ทำได้ด้วยนะ WeChat อันนี้ก็ควรมีเพราะคุยกับคนจีนผมก็ได้แอปนี้แหละพิมพ์คุยคนละภาษาแต่แปลกันได้ทันทีเลยเพราะบางที Google Translate มันแปลไม่ทันใจหรือตลกไปบ้างเป็นบางที你把房间号入餐就可以了เพียงใช้หมายเลขห้องของพ่อคุณในการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยต่อมาไปตู้แมปอันนี้แอปแผนที่ใช้กันที่จีนข้อดีคือแอปนี้คำนวณเวลาเดินทางและสิ่งที่อยู่บนแผนที่แบบเรียลไทม์ส่วนข้อที่ไม่สะดวกคือแอปนี้ผลจะออกมาเป็นภาษาจีนนะครับเนื่องจากที่ประเทศจีนนั้นเน้นเรื่องความปลอดภัยทางข้อมูลสูงการมาที่นี่เลยต้องพึ่งแอปในประเทศจีนซะส่วนใหญ่ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราคือถ้าไม่โหลดเตรียมไว้ก่อนมาบอกเลยว่าใช้ชีวิตยากมากๆจากสนามบินถ้าใครไม่อยากนั่ง MRT เกือบ2 ชั่วโมงเข้าเมืองผมแนะนำให้ลองใช้ตี้ๆเลยแล้วพวกเราไม่แนะนำให้ใช้แท็กซี่ตรงหน้าทางออกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วราคาคือต่างอย่างมากเรียกตี้ๆเข้าเมืองจากที่นี่ราคาประมาณ125 หยวนแต่ถ้าแท็กซี่บอกเลยว่าเกือบ500ราคาคือต่างกันเยอะมากโดยโรงแรมที่เราจะพักตลอดช่วงที่อยู่ที่กวางโจวคือปาโกะโฮเทลซึ่งเป็นเครือโรงแรมที่มีเป็น10 สาขาในกวางโจวราคาประมาณคืนละ 1,600 บาทห้องคือดูดีเลยแล้วราคา 1,600 เนี่ยคือรวมอาหารเช้าด้วยนะซึ่งรายอาหารของที่นี่คือหลากหลายจริงๆไม่ซ้ำกันเลยสักวันนี่ก็มีมุมก๋วยเตี๋ยวให้ลวกเส้นเองด้วยเอาดิวางกระเป๋าแล้วก็ถึงเวลาไปดูที่เที่ยวช่วงเย็นๆของผู้คนที่นี่กันอีกเรื่องที่ว้าวมากของกวางโจวคือ MRT ที่ค่อนข้างจะครอบคลุมทั่วทั้งเมืองเลยสะดวกมากๆโดยเราจะนั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่ป้ายเป่ยจิงลู่หรือถนนปักกิ่งกันที่นี่มีทั้งร้านของกินของฝากของใช้ห้างใหญ่ๆที่มีสินค้าแบรนด์เนมคือเราต้องวางแผนกันเลยว่าใน4 ทิศเราจะไปทางทิศไหนกันก่อนดีแต่ก่อนอื่นต้องไปไหว้พระกันก่อนในช่วงที่อยู่ที่นี่ต้องฝากตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ประจำเมืองกันหน่อยมาที่วัดต้าฝอ
วัดสำคัญที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกวางโจวและอยู่ติดถนนคนเดินเป่ยจิงลู่แห่งนี้วัดพระใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีที่สุดแสนจะอลังการซึ่งถือเป็นศูนย์กลางสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาในพื้นที่ตอนใต้ของประเทศจีนและคือมีคนมาเยอะมากมีทุกช่วงอายุเลยโดยเฉพาะวัยรุ่นนี่คือไหว้กันจริงจังมากๆซึ่งสาเหตุก็เพราะที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงในการขอพรด้านการงานและการค้าขายเปิดให้เข้าได้ถึง 3 ทุ่มพวกเราอยากจะแนะนำให้มาช่วงกลางคืนเลยเพราะความอลังการและความขลังของที่นี่จะเด่นชัดอย่างมากในยามค่ำคืนเราจะได้ยินเสียงผู้คนพูดว่าสวยมากสวยมากตลอดเวลาซึ่งยังไม่หมดเพราะด้านหลังของวัดคือมุมยอดฮิตที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันซึ่งเราจะได้เห็นแสงไฟของวัดที่สวยงามมากๆอีกจุดหนึ่งแล้วพอยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะกว่าเดิมอีกพวกเราเลยเดินเลี่ยงคนไปหาร้านกินที่อยู่อีกโซนกันก่อนร้านนี้คืออยู่ในตรอกที่เป็นช่วงถนนที่มีแบรนด์เสื้อผ้าเลยทำให้คนที่มาต่อคิวหาของกินน้อยหน่อยซึ่งร้านเนี้ยมีสิ่งที่คิดถึงมาตั้งแต่ทริปไต้หวันเมื่อต้นปีเลยตอนไปไต้หวันนะมาไปภาคใต้ไม่ได้กินเลยอยากกินมากในเมืองอย่างเงี้ยดูดิข้างในอันนี้สุดมาที่กวางโจวนะครับอันนี้12 หยวนร้านเดียวกันกับบะหมี่เนื้อนี่เลยที่เข้ามานั่งเป็นร้านที่สั่งง่ายมากชี้รสชาตินี่แหละรสชาติที่คิดถึงหมูพะโล้ร้อนกินเสร็จละซึ่งประวัติเป่ยจิงลู่คร่าวๆคือเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญของเมืองกวางโจวซึ่งมีอายุมากกว่า 1,000 ปีโดยเราจะเห็นสภาพถนนในสมัยก่อนสร้างทับขึ้นมาเรื่อยๆผ่านกระจกที่วางให้เห็นกลางถนนคนเดินนี่เลยทำให้เห็นเลยว่าผ่านมา1,000 กว่าปีผู้คนที่นี่ก็ยังคึกคักไม่เปลี่ยนแปลงเดินไปเรื่อยๆก็จะเห็นความหลากหลายของผู้คนก็เพลินๆดีเหมือนกันเจอทั้งร้านรับวาดภาพอันนี้อะไรก็ไม่รู้ชิมน้ำส้มสายชูเหรอเจอร้านอาหารไทยด้วยในเป่ยจิงลู่นะโคตรเจ๋งที่นั่งส่วนตัวชั้น2สละลอยด้วยโอ้โหโคตรเจ๋งจริงๆซุ้มขูดหวยก็มีเอาดิคือตอนแรกเราก็ดูแบบเป็นร้านเลยมันอยู่ๆก็เขียนว่าโยโจอ่านจากข้างบนคือร้านชามั้งชาอะไรดาวเนี่ยนี่แล้วตรงข้ามโจโจ้คืออะไรก็ไม่รู้ถ้ำปริศนาคือทุกคนเข้าไปไหนดูปลาเหรอถ้าสงสัยมันก็ต้องเข้าเลยยังกระหลุดไปอีกโลกคือเข้าถ้ำมาแล้วไอ้ถ้ำเนี้ยมีบันไดเลื่อนด้วยมีชั้น2อีกโอ้คุณเป็นสเมิร์ฟไปหน้าสีฟ้าจะมาที่ไหนซึ่งจริงๆที่นี่คือร้านของฝากครับแปลกดีเหมือนกันคนมาหาอะไรก็ไม่รู้มาหาชื่อแท้ตัวเองเหรอคืองงอ่ะทุกคนขุดคุยกันอย่างจริงจังมากเลยอ่ะคืออะไรอ่ะงงไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะทำไมคนเราต้องมีของแบบนี้อ่ะบัวหิมะยังมีอ่ะทุกคนแพ็กเกจจิ้งคือน่ารักเลยเอาล่ะออกจากถ้ำตึกมาได้ละทิศที่เราหลงมาคือมีร้านของเล่นกับแสงสีอะไรไม่รู้เยอะจริงๆส่วนร้านนี้คือชอบมากชุดอย่างสวยอ่ะ
คืนไปดูถนนคนเดินที่มีผู้คนหลากหลายกันแล้ววันนี้หลังจากที่ได้นอนฟื้นร่างมานิดนึงคราวนี้จะไปไกลกันหน่อยเช้านี้ต้องยอมเลยใช้บริการเรียกรถกับตี้ไปที่เกาะชาเมียนเกาะชาเมียนเป็นเกาะเล็กๆขนาด 0.3 ตารางกิโลเมตรโดยที่นี่เคยเป็นเขตสัมปทานเช่าของประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสในปี 1859 ทำให้เกาะนี้มีการสร้างอาคารในแบบยุโรปที่นี่มีทั้งโบสถ์สถานทูตธนาคารและคลังสินค้าปัจจุบันทางการจีนได้รักษาสถาปัตยกรรมยุโรปดั้งเดิมไว้และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกและจีนอย่างลงตัวแล้วพวกเรามาในวันที่มีฝนตกปล่อยๆด้วยทำให้ได้ฟีลลิ่งที่เหมือนอยู่ที่ยุโรปมากเลยต่อให้ฝนตกก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งหลายคู่เลยแล้วก็มีทัวร์นักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะที่นี่มันเป็นสวนแห่งแบบมิตรภาพจริงๆนะคือแบบตอนแรกอ่ะผู้ชาย2คนนี้เขาก็ถ่ายรูปกันอยู่แหละก็มีแก๊งเนี้ยมาแบบถ่ายให้ไหมสักพักก็บอกเอ้ยเข้าเฟรมเลยเนี่ยเล่นกันแล้วว่าเนี่ยทำตัวเป็นเด็กจากไม่รู้จักกันก็มารู้จักกันตรงเนี้ยโอ้ยมันน่ารักดีนะคนที่นี่นี่ก็เข้าใจทำนะเป็นเสาปูนทำไว้ค้ำต้นไม้ซึ่งเข้ากับสถานที่ดีนะเนี่ยส่วนห้องน้ำห้องท่าก็สบายที่นี่มีห้องน้ำอยู่3จุดในเกาะเลยแล้วก็สะอาดด้วยที่สำคัญคือไม่ค่อยมีกลิ่นบุหรี่ด้วยนะเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาเติมกาแฟกันต่อมาแวะร้านเล็กๆน่ารักอยู่ใกล้กับทางเข้าเกาะเลยที่เราสั่งไปเป็นเดอร์ตี้เข้มๆอันนี้เป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านด้วยนะนั่งชิลในร้านก็ได้หลบฝนสักพักด้วยบรรยากาศดีมากๆคือที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าถ่ายรูปสนุกจริงๆบวกกับมีละอองฝนเล็กๆตกลงมากระทบกับใบไม้แล้วก็ตึกสไตล์นีโอคลาสสิกคือให้ฟิลยุโรปที่มีความจีนเล็กๆที่แบบเดินอยู่ริมตึกยุโรปก็เจอคลินิกหมอแผนจีนโบราณเฉยนี่ก็เป็นสถานีตำรวจนะดูคลาสสิกมากสวยดีส่วนรูปปั้นที่เห็นทั้งหมดบนเกาะคือรูปปั้นที่แสดงถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่เกาะนี้ในอดีตซึ่งก็เห็นแล้วว่าในปัจจุบันคนที่เมืองนี้ก็เฮฮาเหมือนเดิมนั่นแหละกินหมากไหมลูกกินหมากไหม
ไม่เอาค่ะมันติดฟันนี่ฮะความตลกของแผนที่คือมันไม่บอกเลยนะว่าเราอยู่ตรงไหนฮะจริงๆเราสังเกตได้นะว่าเราอยู่ตรงไหนก็คือมันจะมีคนพอยต์ให้เราฮะเนี่ยน่าจะมีหลายคนแหละที่ทำกันเยอะทิมซะแบบบ่งบอกว่าอยู่นี่โว้ยอ๋อเนี่ยกูอยู่ตรงนี้เนี่ยกูทิมอัดเข้าไปในแผนที่เลยคนที่นี่โคตรตลกเลยชอบจริงๆแล้วที่เห็นเป็นซุ้มๆที่อยู่รอบๆเกาะอันนี้คือที่ทิ้งขยะนะเขาออกแบบดีมากจริงๆแมวเยอะมากไปที่อื่นกันบ้างก่อนที่จะโดนแมวกินเราก็เดินข้ามมาต่อกันที่ลิงก์พลาซ่าเป็นห้างที่ด้านล่างจะเชื่อมกับ MRT โดยที่เรามาแวะที่ห้างนี้ต่อเพราะมีร้านของกินเยอะจริงๆซึ่งสำหรับมื้อบ่ายของเราในวันนี้เรามาที่ร้านมาจิโยงเป็นร้านที่มีต้นตำรับจากหลานโจวอาหารจากเส้นทางสายไหมซึ่งขึ้นชื่อเรื่องบะหมี่ที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเส้นแบบไหนอันนี้ทางร้านเขาแนะนำเป็นบะหมี่เนื้อหม่าล่าแล้วเส้นเขาคือเหนียวนุ่มจริงๆส่วนชามนี้คือเมนูที่ขึ้นป้ายแนะนำหน้าร้านเลยบะหมี่เนื้อต้นตำรับจากหลานโจวซึ่งมาเป็นเซตนะทุกคน50หยวนมีเนื้อแพะย่างโรยหม่าล่าแบบกำลังดีด้วยแล้วบะหมี่คือสั่งแบบเผ็ดนิดเดียวนะเนี่ยทำไมพริกแดงขนาดนี้ล่ะเพื่อนซึ่งพอได้ลองกินคืออร่อยมากๆแล้วตัวเส้นคืออร่อยจริงให้ดูเลยความเยอะเนื้อตุ๋นนี้ก็อร่อยโหยอย่างแซ่บมากของดีเลยมาต่อกันที่เนื้อแกะย่างหม่าล่าที่มากับเซตนี้หอมมากไม่คาวเลยอันนี้ดีจริงๆอิ่มละไปเดินเล่นในห้างกันต่ออีกอย่างคือที่ห้างนี้มีเรื่องให้เสียตังค์เยอะมากมินิโซ่ของที่นี่คือมีสินค้าของแฮร์รี่และน้องหมีเนยซะด้วยอย่างน้องหมีเนยตัวเนี้ยว่าจะไม่ซื้อนะแต่บีบเล่นจนคุ้มอ่ะซื้อมาเฮ้อะแล้วร้านกล่องจุ่มก็คือมีหลายร้านป๊อปมาร์ทที่นี่ก็มีนะคือเดินขึ้นลงกันสนุกเลยห้างเนี้ยจากลิงก์พลาซ่าเราจะเดินไปย่านที่อยู่ใกล้ๆห้างนี้เลยนั่นคือหยงชิงฟ่างหมู่บ้านโบราณในสมัยราชวงศ์ชิงที่ถูกปรับปรุงซ่อมแซมเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปี 2015 ซึ่งที่พวกเราเลือกจะมาในช่วงเย็นก็เพราะว่าต้องการจะมาดูแสงไฟที่ประดับในยามค่ำคืนของที่นี่แล้วก็คือคนเยอะมากเหมือนทุกคนมารอไฟกันเลยแต่ก่อนอื่นขอแวะหาของจุ่มอีกรอบมาที่ป๊อปมาร์ทสาขาหยงชิงฟ่างที่นี่ใหญ่กว่าในห้างลิงก์พลาซ่าตะกี้อีกนะเนี่ย
อช่วงค่ำๆคือบรรยากาศของที่นี่ที่ไฟเริ่มเปิดคือสวยมากๆทั้งไฟทั้งดอกไม้และร้านค้าต่างๆคือเสริมกันได้อย่างดีเลยมุมถ่ายรูปก็เยอะจริงๆแล้วที่นี่ก็มีบริการเช่าชุดจีนโบราณให้ถ่ายรูปด้วยนะ มีซอยหนึ่งในหมู่บ้านที่มีแต่ร้านให้บริการเช่าชุดแต่งหน้าทั้งซอยเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์งิ้วกวางตุ้งซึ่งเปิดในช่วงกลางวันแต่กลางคืนจะเปิดไฟอลังการอย่างกับวังเนี่ยซึ่งเสริมกับจุดถ่ายรูปยอดฮิตอย่างสะพานพระจันทร์ที่ตอนกลางคืนจะเปิดไฟที่สะท้อนกับน้ำเป็นรูปจันทร์เสี้ยวอีกด้วยแล้วนี่ให้ดูเลยคนมายืนรอถ่ายรูปที่นี่พอเริ่มค่ำแล้วคนคือเข้ามาไม่ขาดสายเลยเป็นอีกหนึ่งที่ยอดฮิตที่พวกคนมาเที่ยวถ่ายรูปกลางคืนกันจริงๆได้รูปแล้วกลับไปหาอะไรกินที่ลิงก์พลาซ่าดีกว่าคนน่าจะน้อยกว่าในหมู่บ้านนี้แวะมาอีกร้านเป็นร้านบะหมี่เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ซึ่งเวลาที่เรามาเป็นช่วงที่คนเยอะเลยคือถ้าเราหิวเนี่ยนะอินเทอร์เน็ตมันชอบแกล้งเราคือสแกนละได้กว่าจะได้ที่นั่งดูคนเต็มร้านเลยนะตอนแรกคนเต็มร้านเลยแล้วมันเหมือนกับทุกคนก็ลุมสแกนกันนะพอสแกนแล้วมันไม่ติดแล้วเน็ตก็ที่ลบวิ่งมาโบ๊ะสแกนอยู่5 นาทีไม่ขึ้นเมนูอะไรเลยตอนนี้ก็คือได้กินแล้วเบียร์มาเร็วมากคือที่นี่มีหม้อไฟหม่าล่าซึ่งอากาศหนาวๆทำให้อยากกินหม้อไฟมากๆส่วนน้ำเด็กดีจากเยอรมันก็นุ่มมากอร่อยหายเหนื่อยจากการฝ่าดงคนได้ดีเลยเอาละต่อไปพวกเราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปอีกจุดถ่ายรูปที่จะเปิดเฉพาะกลางคืนกันต่อมาลงที่สถานีเลี่ยเต๋อจุดหมายของเราในคืนนี้คือสะพานใหญ่เลี่ยเต๋อที่เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองกวางโจวระหว่างทางเราจะผ่านห้างเทียนเต๋อที่เปิดไฟอลังการและมีร้านอาหารนานาชาติอยู่ริมแม่น้ำที่อยู่กับตึกสไตล์จีนซึ่งพอดูแล้วก็เข้ากันอย่างบอกไม่ถูกระหว่างที่เดินผ่านห้างที่ไม่รู้จะเรียกว่าห้างดีไหมเพราะมันใหญ่ยังกับหมู่บ้านเล็กๆเดินไปเรื่อยๆก็จะเห็นแคนตันทาวเวอร์เป็นระยะซึ่งถือเป็นหอคอยที่สูงเป็นอันดับ2ของโลกสลับเปลี่ยนสีสันไปเรื่อยๆ
แล้วพวกเราก็มาถึงที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำซึ่งตอนนี้เวลาคือจะ4 ทุ่มอยู่ละผู้คนยังออกมาปิกนิกทำกิจกรรมกันอยู่เลยแล้วนี่คือจำนวนคนที่มายืนถ่ายรูปกับสะพานทุกที่ในวันนี้คือคนเยอะจริงๆเมื่อวานคือเดินเยอะจริงๆนะวันนี้ก็ขอตื่นสายๆหน่อยแล้วหาข้าวกินร้านแถวๆโรงแรมกันบ้างพวกเรามาแวะที่ร้านเตี่ยนถีคือร้านนี้มีเป็นร้อยสาขาเลยที่สั่งไปคือข้าวหมู3 ชั้นพะโล้และข้าวหน้าเป็ดย่างแล้วเห็นว่าเป็นอาหารสไตล์แต้จิ๋วด้วยนะรสชาติคือถูกปากคนไทยแน่นอน2 วันก่อนไปดูทั้งย่านเมืองเก่าและเมืองใหม่กันแล้ววันนี้เราจะไปดูศูนย์รวมการประชุมและเจรจาทางการค้ายุคใหม่ของกวางโจวกันบ้างกับ Canton Fair Complex ซึ่งช่วงที่เรามาเป็นงานจัดแสดงผู้ประกอบการนานาชาติหรือ CISMEP ครั้งที่ 19 ฮอลล์ที่เรามาจะเป็นฮอลล์ของนานาชาติซึ่งของประเทศไทยเราก็มีนะนี่มีเดินแฟชั่นโชว์ด้วยคือในฮอลล์กว้างมากเดินเพลินจัดเดินจนงานเลิกแล้วดันตรงกับช่วงคนจะกลับบ้านพอดีอีกแล้วตี้คือไม่ต้องคิดเลยรอ200 คิวคือเรื่องจริงคนรอคิวเรียกคือเยอะมากๆซึ่งไม่ไหวต้องขอยอมแพ้เดินไปขึ้นรถไฟใต้ดินก็ได้ระหว่างทางก็สังเกตต้นไม้เนี่ยปลูกตรงกลางเกาะกลางถนนเลยมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะแต่ดอกไม้ของต้นนี้ยังบานอยู่เลยซึ่งก่อนจะเดินถึงสถานีก็ขอเติมกาแฟกันหน่อยมาที่ร้าน Manner Coffee คือเรามาตอนร้านกำลังจะปิดพอดีเลยทันได้สั่งลาเต้เย็นใส่ดอกหอมหมื่นลี้แล้วคือหอมมากแพลนของเราในเย็นนี้คือจากใต้ดินสายปาโจเราจะไปต่อขบวนที่เคอร์ซุนจากนั้นจะไปลงที่จู้เจียงนิวทาวน์จะไปสถานที่ที่ได้ชื่อว่าห้องนั่งเล่นของคนกวางโจวนั่นก็คือควาเฉิงอเวนิวซึ่งไม่อยากเชื่อเลยว่าช่วงงานเลิกเนี่ยคนเยอะจริงๆเยอะจนไม่รู้จะบรรยายยังไงให้ดูเลยแล้วคนที่นี่ใช้มือถือกันเก่งมากคือเดินจิ้มมือถือไปพร้อมกันได้ด้วยคืออย่างเก่งเลยจุดหมายในคืนนี้ของเราคืองานแสดงแสงไฟที่จัดที่ควาเฉิงอเวนิวใกล้กับสถานีจู้เจียงนิวทาวน์สมก็เป็นนิวทาวน์จริงๆตึกสูงๆคือล้อมสถานีเลยแล้วที่นี่ในวันนี้ก็คนเยอะจริงๆทุกช่วงวัยเลยสมก็เป็นลานกิจกรรมที่เหมาะกับฉายาห้องนั่งเล่นของคนกวางโจวจริงๆแล้วที่สำคัญคือร้านอาหารเยอะมากเดินเลือกอยู่นานก็จบที่ร้านนี้เพราะคิวว่าง2 ที่พอดีร้านฉินเกอเกอหรือลูกพี่ฉินต้นตำรับจากฉางอันเอาตรงๆซึ่งต่อให้คนเยอะก็ยอมต่อคิวนะเพราะอยากกินโร่เจียมหมูอีกแล้วที่นี่สั่งอาหารง่ายจริงๆสแกนเอาเหมือนเดิมจานแรกเป็นเกี๊ยวหมูที่มีซุปข้างในคล้ายๆเสี่ยวหลงเปาเลยสั่งพร้อมกับเนื้อแกะย่างโรยพริกหม่าล่าหอมๆอันนี้คือดีมากๆและเมนูหลักของที่นี่ก็มาถึงแล้วโร่เจียวหมูสูตรของฉางอันแป้งคือสวยมากๆส่วนในเรื่องของรสชาตินั้น
ยกให้ที่1ของทริปนี้เลยอร่อยสมคำโฆษณา กลับมาที่ฮวาเฉิงอเวนิวต่อการที่มีผู้คนแวะเวียนมาไม่ขาดสายทำให้ลานที่นี่มีชีวิตชีวามากๆนี่ก็มีผู้ปกครองพาเด็กมาทำกันบ้านด้วยบ้างก็พามาเล่นลูกข่างไอ้ที่โยนขึ้นไปเนี่ยบวกกับแสงสีที่แสดงในช่วงวีคนี้ที่พวกเรามาเป็นงานเทศกาลแสงสีก็ทำให้ที่นี่ดูมีสีสันเพิ่มเข้าไปอีกจากตรงนี้เราจะเห็นแคนตันทาวเวอร์แบบตรงกลางเด่นๆได้เลยวางแปลนเมืองไว้ดีมากๆตรงนี้คือไม่มีตึกอะไรบังแย่งซีนหอคอยได้เลยอีกหนึ่งที่ที่อยากแนะนำคือห้องสมุดประจำเมืองกวางโจวคือเดินหลงเข้ามาแต่ก็ทำเอาตาค้างเลยที่นี่เปิดถึง3 ทุ่มซึ่งตั้งอยู่ที่ฮวาเฉิงอเวนิวนี้เลยคือคนกวางโจวรักการอ่านมากๆตอนนี้คือทุ่ม 1แล้วนะแต่คนยังเยอะอยู่เลยแล้วเป็นห้องสมุดที่ใหญ่มากๆไม่เคยเห็นห้องสมุดที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วเข้าฟรีด้วยนะนี่ก็ตู้ทำความสะอาดหนังสือเท่มากเลยยืนแอบดูผู้ปกครองพาลูกๆฝึกใช้เครื่องทำความสะอาดแล้วน่ารักดีชั้น1มีหนังสือสำหรับผู้มีปัญหาทางสายตาด้วยนะนี่ก็แยกหมวดหนังสือตามชั้นของตึกเลยหนังสือทุกเล่มที่นี่คือมีหลักฐานการถูกอ่านผ่านตัวเล่มหนังสือให้เราได้เห็นเลยหลายๆเล่มคือเก่าจริงๆใครที่รักการอ่านคืออยู่ในนี้ได้ทั้งวันถ้าหิวๆก็เดินออกไปกินที่โซนห้างแล้วเดินกลับมานั่งอ่านต่อก็ได้นะเนี่ยเอาล่ะฝ่าดงคนออกมาก่อนคนแน่นจริงๆก็ช็อกอีกแล้วนะฮะคนมันยังวนมาหาประชาชนกันอยู่เลยนะเนี่ยนี่คือคนรอเรียกรถกลับบ้านเคอะไรเนี่ยเจ้าช่วยดูโหอย่างไอ้เจ้าต้องกลับมาฝ่าดงคนในรถใต้ดินอีกแล้วคนเยอะจริงๆก่อนกลับโรงแรมคืนนี้ขอแวะอีกที่คือติดใจเกี๊ยวที่กินเมื่อช่วงค่ำมากเลยแล้วก็อยากกินติ่มซำมากๆโดยที่เราจะแวะในค่ำคืนนี้คือเตี้ยนตู้เต๋อร้านติ่มซำชื่อดังในกวางโจวที่เชี่ยวชาญในติ่มซำสไตล์กวางตุ้งแล้วที่พวกเราเลือกมาที่สาขาเคอร์ยุนลู่เนี่ยเพราะเดินทางสะดวกใกล้ MRT สายสีแดงและคนน้อยมากๆซึ่งที่นี่ก็ใช้วิธีการสั่งด้วยการสแกน Alipay แปลเลือกจ่ายตังค์รออาหารมาเสิร์ฟเหมือนเดิมมาถึงต้องสั่งน้ำชาก่อนพวกเราเลือกเป็นชาแดงไปนะดึกละเอาชาแดงเบาๆนี่แหละมาเข่งแรกคือฮักเก๋าคำโตๆดูกุ้งที่อัดอยู่ข้างในดิทุกคนอย่างเยอะต่อไปมาพร้อมกันเลยอันนี้คือเต้าหู้พันเห็ดหอมตุ๋นกับซอสหอยนางรมซึ่งรสชาติดีมากส่วนอีกเข่งเป็นซี่โครงหมูทอดตุ๋นกับเผือกซึ่งอันนี้ก็อร่อยผิดคาดมากๆต่อมาสิ่งที่ทำให้อยากมาที่ร้านนี้เลยคือฮักเก๋าในน้ำซุป4จักรพรรดิแค่ชื่อก็เวอร์แล้วก็คือมาแบบ4อย่างนะเนี่ยอันนี้คือข้างในยังไม่รู้เลยคืออะไรเป็นฮักเก๋าอันนี้เนี่ยฮักเก๋าแล้วนี่อะไรก็ไม่รู้ฮักเก๋ากันมั้งนี่แต่อันนี้ว่าน้ำซุปไม่เหมือนกันแป้งไม่เหมือนกันยังไงเนี่ยนี่เรายังไม่รู้เราจะเอาอะไรก่อนเรามาอย่างนี้ใช่ไหมเราเอาสีแดงก่อนเลยครับ
ซุปสดชื่นมากชื่นมากแล้วนะอร่อยมากจบด้วยเซียวหลงเป่าที่ซุปที่อยู่ข้างในมีรสขิงอ่อนๆด้วยสดชื่นมากจบแล้วนะครับกับทริปกวางโจวของพวกเราการกลับมาที่จีนหลังจากที่เปิดประเทศถ้าให้เทียบกับก่อนช่วงโควิดคือเทคโนโลยีที่มาช่วยในด้านการเดินทางการสื่อสารรวมถึงการจ่ายเงินพัฒนาไปไกลมากๆแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือผู้คนที่เอาจริงๆคนจีนชอบช่วยเหลือคนต่างชาติมากๆนะคือเวลาเราพูดช้าๆหรือต้องใช้แอปแปลภาษาช่วยในการสื่อสารหลายๆคนที่เราพบเจอคือเขารอให้เราพูดจบแล้วพร้อมช่วยเราทุกอย่างเลยนะเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆไม่เปลี่ยนเลยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์และคอมเมนต์นะครับดีใจที่ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจพวกเรามากๆเลยยังไงก็ขอฝากติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในการไปหาที่เดินวันนี้ก็บ๊ายบาย